ค่ะกระจาบน้ำเดี๋ยวมาล้างหน้าก่อนนะคะด้วยสบู่กีวีทองคำก้อนนี้นะคะราคาก้อนละ100 บาทนะคะก้อนนี้มีส่วนผสมหลักจากธรรมชาตินะคะอ่อนโยนและผิวแพ้ง่ายนะคะบอบบางก็ใช้ได้นะคะไม่ต้องกลัวแพ้เลยเนาะแล้วก็ถ้าใช้ล้างหน้าเป็นประจำเช้าเย็นทุกวันนะคะจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะลดสิวลดความมันนะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะริ้วรอยจะค่อยๆจางลงนะคะตัวนี้ก็ฟองมันก็จะนุ่มๆกลิ่นมันก็จะหอมๆนะคะล้างทุกวันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะสบู่ล้างหน้าบางยี่ห้อก็จะแห้งใช่ไหมคะแต่ตัวนี้คือจะไม่แห้งนะคะจะคงความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะหน้าก็จะแลตึงๆเนียนๆนะคะลดความแห้งก้านของผิวเปิดใจลองใช้ดูได้นะคะก้อนละ100 บาทใช้ได้นานนะแล้วก็คนที่เป็นสิวอักเสบนะคะแนะนำเนาะก็ลองนวดตรงสิวนะคะแล้วก็หัวสิวมันจะค่อยๆแห้งลงแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะก็ลองดูนะคะใครสนใจทักมาสอบถามได้ค่ะก้อนละ100 บาทราคาไม่แพงเลยนะคะแล้วคุณจะประทับใจนะโอเค